ลมแรงครับพี่น้องวันนี้ลมแรงครับโอ้ยแวะกินกาแฟอากาศดีแต่ว่าลมแรงครับพี่น้องลมสุดยอดเลยลมแบบชนิดตั้งแต่พัดตะของไปพร้อมเดิน